บ้าโอเควันนี้เราจะมาบีบกุชชี่ตอน5 ทุ่มนะก็คือประมาณตอนนี้ก็คือตอน5 ทุ่มแล้วก็จะมาบีบกุชชี่แก้ง่วงนะก็ชิ้นแรกกุชชี่แก้ง่วงอันนี้คือขาตั้งกล้องมันไม่เห็นอะก็คือมาแบบกันชิวๆไม่รีบอะไรวันนี้น่ากลัวอะไรเฟินจ้าก็เพิ่งตื่นยิดอีลิมันนะยิดเรามีความสตรองยังสูงมากสตรองยังสูงบีบยังฟินมีความกลัวยังสูงตอนนี้อันนี้ทายากิเอมิแบร์แองเจิลเบบี้ของผมHere we go, here we go, here we go มาเราจะไม่มีความรีบอะไรวันนี้เต็มที่ฉลองเวอร์ลุชค่ะตั้งกล้องใหม่นี่จ้ะต่อไปเป็นของแฟนคิวคือเฟรนช์ฟรายเนี่ยแล้วก็มีความรีบเป็นสูงมากแล้วนี่ก็จะเป็นหมีแล้วก็เป็นซูชิเสียงเบาหน่อยชาวบ้านเขานอนแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็จะให้ดูก็ไม่มีอะไรมากเมื่อวานช่วยเก็บฟากุชิหน่อย
โอเคก็ขอรักกันนะอย่าลืมกดติดตามด้วย